วันนี้คิส DIY มีเมนูที่จะตกแต่งโดนัทธรรมดานะคะให้ดูน่ารักน่ารับประทานมากกว่าเดิมไปทำโดนัทแพนด้าพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากละลายไวท์ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตเตรียมเอาไว้ค่ะทีนี้ก็มาบิดคุกกี้แอนด์ครีมออกจากกันแบบนี้ค่ะเตรียมเอาไว้นะแล้วเราก็จะนำไวท์ช็อกโกแลตที่ละลายเอาไว้นะคะมาเทราดลงบนให้ทั่วโดนัทเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำมินิคุกกี้แอนด์ครีมมาติดส่วนนี้จะทำเป็นหูนะคะรอให้ไวท์ช็อกโกแลตเซ็ตตัวสักครู่ระหว่างรอเรามาทำตาหมีแพนด้ากันค่ะเตรียมกระดาษไขเอาไว้แล้วก็บีบช็อกโกแลตนะคะคล้ายๆลูกกระตาเป็นวงกลมแบบนี้บนกระดาษไขค่ะรอให้เซตตัวแป๊บนึงพอไว้ช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตของเราเซตตัวดีแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงการตกแต่งแล้วค่ะนำส่วนตาของหมีแพนด้ามาติดแล้วก็ตกแต่งเพิ่มด้วยช็อกโกแลตตามชอบได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วโดนัทแพนด้าของเราทำไม่ยากเลยนะคะเมนูนี้น้องๆได้สนุกแล้วก็เติมจินตนาการด้วยตัวเองด้วยคลิปหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ